การเรียนสิงคโปร์ไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะตอนแรกเรานึกว่ามันอาจจะยากนู่นนี่นั่นมหาลัยเขาชั้นนำทั้งนั้นเลยค่ะแล้วก็ดูเด็กเขาเก่งๆทั้งนั้นเราก็เลยรู้สึกกลัวเล็กน้อยค่ะว่ามันจะยากพอได้เรียนจริงแล้วเรารู้สึกว่ามันง่ายกว่าที่คิดค่ะชื่อจัสตินค่ะอายุ18ปีค่ะตอนนี้ก็กำลังเรียนออนไลน์อยู่ที่ PSB Academy ค่ะหลักสูตรดิโพมาค่ะสาขา Marketing and Management ค่ะเพราะว่าต่อยอดจากตอนเรียนไฮสคูลค่ะตอนเรียนไฮสคูลก็เลือกสายนี้ค่ะแล้วรู้สึกว่ามันมีแนวคิดวิสัยมันมีเสน่ห์ของมันที่ไม่เหมือนวิชาอื่นเป็นวิชาที่น่าสนใจค่ะแล้วก็ใช้ต่อยอดได้หลากหลายค่ะก็จะมีวิดีโอให้ระหว่างเรียนใช่ไหมคะโดยอาจารย์แต่ละคนเขาก็มีการสอนแนวที่แตกต่างกันมีเสน่ห์แต่ละคนที่แตกต่างกันมีการจำนู่นนี่นั่นที่แตกต่างกันเราก็เลยรู้สึกว่าดีมากๆเลยค่ะส่วนใหญ่ไม่มีการบ้านค่ะมันจะเป็นเทสซะมากกว่าค่ะเรียนแล้วก็สอบท้ายหน่วยแล้วก็มีเรียนทั้งหมดแล้วก็สอบเหมือนกันค่ะข้อสอบก็จะฝึกความคิดค่ะแต่ก็จะไม่ได้ยากทำได้ค่ะโดย overall ค่ะที่ก็คือต้องกระตือรือร้นนะคะขยันพยายามค่ะเพราะว่าระหว่างทางอาจจะหนักแต่ว่าไปทางแฮปปี้แน่นอนค่ะเพราะว่าสำเร็จแล้วปกติถ้ามีปัญหาก็เราจะเมลไปหาเขาค่ะเซิร์ช Google ค่ะแล้วก็อาจจะถาม ChatGPT ค่ะเหมือน vocab เหมือนคำศัพท์บางคำศัพท์แล้วก็เซิร์ชหาใน Google ค่ะภาษาอังกฤษก็มีความพัฒนาขึ้นค่ะเพราะว่าเราได้คำศัพท์ใหม่ๆด้วยค่ะมันเป็นคำศัพท์ที่ชีวิตประจำวันเราไม่ได้ใช้พอเราเจอเราก็ได้คำศัพท์นี้เป็นคำศัพท์ใหม่ปุ๊บเราก็ได้เรียนรู้อีกค่ะแล้วก็มีคำศัพท์เพิ่มอีกซึ่งนี่ก็เป็นข้อดีมากๆในการเรียนค่ะได้ศัพท์เพิ่มค่ะการเรียนสิงคโปร์ไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะตอนแรกเรานึกว่ามันอาจจะยากนู่นนี่นั่นมหาลัยเขาชั้นนำทั้งนั้นเลยค่ะแล้วก็ดูเด็กเขาเก่งๆทั้งนั้นเราก็เลยรู้สึกกลัวเล็กน้อยค่ะว่ามันจะยากพอลงมือจริงแล้วเรารู้สึกว่ามันง่ายกว่าที่คิดค่ะมีความเรียกว่า critical thinking ค่ะอีกอย่างนึงที่สำคัญก็คือสอนให้เราได้ manage time ค่ะจัดการเวลาแล้วก็ทำให้เราเรียกว่ามีความกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นจากที่มีอยู่แล้วก็ยิ่ง increase เพิ่มมากขึ้นค่ะแต่มันยังเปิดโลกประสบการณ์ให้เราอีกถ้ามีใครสนใจก็อยากให้ go for it เลยค่ะเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็เป็นประเทศที่ชั้นนำระดับโลกท็อปอยู่ก็อยู่ที่นั่นทั้งนั้นค่ะก็เลยอยากจะแนะนำเช่นกันค่ะว่าไม่มีอะไรยากเกินความสามารถเราค่ะใจจริงอยากเรียนเองอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบออกนอกกรอบรู้สึกว่าอยากเอาตัวเองออกจากคอมฟอร์ตโซนบ้างค่ะไปหาที่ที่มันเปิดโลกใหม่มีประสบการณ์อะไรใหม่ๆมากกว่าค่ะไม่ยากค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่พี่ๆที่อิมช่วยอย่างเต็มที่เลยค่ะไม่มีปัญหาเลยค่ะถ้าใครสนใจนะคะสามารถมาติดต่อที่ IM Education ได้นะคะเขามีการบริการอย่างดีเลยนะคะไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามได้ค่ะพี่ๆก็อำนวยความสะดวกเต็มที่มากๆเลยค่ะแล้วก็เฟรนลี่ค่ะสุดยอดเลยค่ะ